จังหวัดหนองคายพายุฤดูร้อนถล่มเสียหายกว่า 2,000 หลังคาเรือนพายุฤดูร้อนพัดถล่ม4อำเภอในจังหวัดหนองคายจากการสำรวจเบื้องต้นมีบ้านเรือนเสียหายกว่า 2,000 หลังคาเรือนผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งการให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่เกิดเหตุและเจ้าหน้าที่อสเร่งสำรวจความเสียหายและให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นเป็นการด่วนถือเป็นพายุฤดูร้อนที่สร้างความเสียหายหนักสุดในรอบหลาย10 ปีเมื่อวันที่ 30 เมษายน 2562 เวลา 14:30 นาทีนายรณชัยจิตวิเศษผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายนางวัชรินทร์จิตวิเศษนายกเหล่ากาชาดจังหวัดหนองคายพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมและมอบสิ่งของให้กับประชาชนที่ประสบพายุฤดูร้อนพัดบ้านเรือนเสียหายจุดแรกที่ศาลากลางบ้านบงหมู่ 14 ตำบลศรีกายอำเภอเมืองหนองคายกาชาดจังหวัดหนองคายได้มอบถุงยางชีพช่วยเหลือเบื้องต้นจำนวน 80 ถุงและจุดที่ 2 ที่วัดพุทธนิคมบ้านสันติสุขหมู่ 7 ตำบลศรีกายอำเภอเมืองหนองคายกาชาดจังหวัดหนองคายได้มอบถุงยางชีพช่วยเหลือเบื้องต้นจำนวน 80 ถุงสืบเนื่องจากเมื่อเวลาประมาณ 0:40 นาทีวันที่ 30 เมษายน 2562ได้เกิดพายุฤดูร้อนพัดบ้านเรือนราษฎรใน4อำเภอของจังหวัดหนองคายได้รับความเสียหายคืออำเภอเฝ้าไร่อำเภอท่าบ่ออำเภอเมืองและอำเภอโพนพิสัยซึ่งจากการสำรวจเบื้องต้นพบว่ามีบ้านเรือนราษฎรถูกพายุพัดพังเสียหายใน 22 ตำบล 1 เทศบาลเมือง 151 หมู่บ้านบ้านเรือนเสียหายรวม 2,372 หลังคาเรือนโรงเรือนสัตว์เลี้ยง 7 โรงเรือนและวัด 1 แห่งอำเภอที่บ้านเรือนราษฎรได้รับความเสียหายมากที่สุดคืออำเภอเมืองในพื้นที่ 4 ตำบล 30 หมู่บ้านรวม 799 หลังรองลงมาเป็นอำเภอพลพิสัย 11 ตำบล 71 หมู่บ้านรวม 633 หลังคาเรือนอันดับ 3 คืออำเภอเฝ้าไร่ 5 ตำบล 30 หมู่บ้านรวม 492 หลังคาเรือนและอำเภอท่าบ่อ 2 ตำบล 1 เทศบาลเมือง 20 หมู่บ้าน 448 หลังคาเรือนโรงเรือนเลี้ยงสัตว์ 7 โรงเรือนและวัด 1 แห่งนอกจากนี้ยังมีพืชผลการเกษตรสวนยางพาราถูกพายุพัดเสียหายเป็นจำนวนมากและในเขตตำบลศรีกายอำเภอเมืองมีเสาไฟฟ้าได้รับความเสียหายและโค่นล้มถึง 35 เสาการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหนองคายเร่งระดมเจ้าหน้าที่ทำการซ่อมแซมแก้ไขเป็นการด่วนถือเป็นพายุฤดูร้อนที่สร้างความเสียหายหนักสุดในรอบหลาย10 ปีในส่วนของการช่วยเหลือนั้นนายรณชัยจิตวิเศษผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายได้สั่งการให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่เกิดเหตุและสมาชิกอสเร่งสำรวจความเสียหายและให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นเป็นการด่วนจุมพลสายแววข่าวสุภาพนพเก้าทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคายรายงาน